ก็มาถึงช่วงท้ายหลังจากเกมการแข่งขันในแต่ละสนามจบลงนะครับในช่วงของเชคเกอร์แฟลกครับวันนี้เราได้ผู้ชนะที่อิตาเลียนกังปรีนะครับที่สนามมอนซาก็คือหนุ่มคนนี้แหละครับเซบาสเตียน เวตเทลจากทีม Red Bull Racing Renault เป็นชัยชนะครั้งที่ 8 ของฤดูกาลนี้นะครับแล้วก็ทำให้ยืดคะแนนสะสมรวมห่างออกไปจากเฟอร์นันโด อลองโซซึ่งขยับขึ้นมาอันดับที่2นะครับ172ต่อ285 385 100 กว่าแต้มครับก็พูดง่ายๆว่าถ้าเผื่อว่าดูตามสนามซึ่งผู้ชนะได้25คะแนนแล้วเนี่ยเวตเทลก็จะนำอยู่4สนามมากกว่า100คะแนนon Star Sports. This is Checkered Flag as we take a look back over the Italian Grand Prix. And coming into this race, we had all kinds of storylines. ก็พูดถึงนะครับอเล็กซ์ยุงนี่ช่วงไดเวอร์พาเลทนะครับช่วงพิธีการอันนี้ก็เป็นช่วงก่อนแข่งนะครับเป็นเพลงชาติอิตาลีครับไม่เห็นหย่อนเลยเพราะนี้เล่นสดนะเลยไม่หย่อนอย่างนี้ก็ไม่หย่อนอย่างนี้ก็ตึงใช่ไหมช่องเอเลซี่ครับโอ้ทีโฟซี่ของจริงฮะแล้วก็ชูมาเกอร์ครับวันนี้คาดหวังไว้เยอะอันดับสตาร์ทอันดับ8นะครับท่านผู้ชมสตาร์ทออกมาได้บึ้งมาเลยครับอันดับที่10เป็นสักครู่บรูโน่เซน่าและคุณพ่อจอห์นครับพ่อจอห์นก็มาถึงช่วงนี้นะครับเป็นการวิเคราะห์ของอเล็กซ์ยุงแล้วก็แกรี่แอนเดอร์สันเจ้าเก่าYeah, he did. Obviously, going onto the grass there is not the best grip to try and stop, and obviously came into the grid or came into the bunch of cars halfway. กำลังพูดถึงอุบัติเหตุโค้งแรกนะครับตั้งแต่ออกสตาร์ทครับก็ดันออกสตาร์ทนี่ก็คืออลอนโซครับออกด้านข้างเยี่ยมมากๆแล้วดูข้างหลังครับหลุดไหลมาเลยครับแล้วออกมาชนโอ้โหมิสเตอร์พาจนจริงๆครับหลายคันครับตรงนี้4คันนะครับเซฟตี้คาร์ออกมาครับบาริคาโลเนี่ยโชคดีนะครับยังหลุดแล้ววิ่งต่อได้นะครับหลุดเลยครับเป็นวิทยาลูซี่นะครับ HRT Cosworth รอสเบิร์กก็ออกนี่ครับจังหวะตรงนี้เนี่ยเห็นได้ว่าแมสซ่าพยายามนะครับแต่ขึ้นไปติดแล้วโหแล้วมาเต็มเพทรอฟคงงงนะไม่ต้องไปไหนครับกำลังมองทางซ้ายอยู่ว่าจะเข้าโค้งอะไรยังไงอยู่ๆก็ตุ้มเข้ามา Well, Alex, a messy start for some, but a pretty darn perfect start for one Fernando Alonso who clawed his way out. เป็นสตาร์ทที่สมบูรณ์แบบของอลองโซfrom the get-go from P4 and overtook Vettel อย่างที่เรียนให้ทราบนะครับว่าการออกสตาร์ทในวันนี้ครับของอลอนโซก็ส่งผลให้เขาได้ตำแหน่งที่3นะครับดูจังหวะนะครับออกสตาร์ทจะไปซ้ายก่อนนะครับแต่เห็นว่าไม่มีช่องครับออกขวาครับโดนย่านิดนึงครับเร่งขึ้นมาแล้วก็แซงขึ้นมาครับจนนำการแข่งขันครับในช่วงแรกหลังจากเซฟตี้คาร์เข้าไปครับรอบที่5เวตเทลครับแซงด้านนอกนะครับลงหญ้าทั้งข้างเลยครับด้านซ้ายแล้วขึ้นครับเราก็ไม่ค่อยได้เห็นเหมือนกันนะการตัดสินใจเด็ดขาดอย่างที่เวตเทลทำไม่ค่อยได้เห็นบ่อยครั้งนะถึงขนาดลงหญ้าทั้งด้านข้างซ้ายแสดงให้เห็นถึงความมั่นใจในตัวรถนะครับของเซบาสเตียน เวตเทลที่จังหวะที่มาร์คเวเบอร์ไปโดนกับฟิลิปเป้ มาซ่านะครับแล้วก็เสียหายทำให้โนสโคนปีกหน้าปีกหลังหลุดไปหมดแล้วเลี้ยวไม่เข้านะตรงนี้จังหวะเข้าตรงนี้โดนครับมาซ่าโชคดีนะครับรถไม่เสียหายครับไปโดนหลังครับแล้วก็นี่ครับพลาดครับเข้ามาเบรกลึกแล้วก็เลี้ยวไม่ได้เป็นอันเดอร์สเตียร์ก็มาจนกับแพงยางเนื่องจากไม่มีเบรกขออนุญาตไม่มีปีกหน้าแล้วก็ไม่มีจมูกเบรกเนี่ยล็อกเข้ามาก่อนครับ One moment of the day. It really was quite difficult to choose this moment, butนี่คือโมเบิลวันโมเมนต์ไม่รู้จะเลือกโมเมนต์ไหนดีนะวันนี้หลายโมเมนต์เยอะมากต้องเป็นอันนี้ครับจังหวะที่แมวไล่จับหนูครับแฮมิลตันไล่ไมเคิลชูมาเกอร์อย่างนี้เรียกว่าเป็นจังหวะทอมแอนด์เจอรี่ได้ไหมได้ฮะแล้วก็ชูมาเกอร์ไล่กลับ
ดูครับแซงกลับแล้วก็แฮมิลตันพยายามต่อครับลนขอบแล้วโดนบัตตันสอยกลับแล้วมาอย่างนี้อีกทีครับบัตตันแซงครับบัตตันแซงชูมักเกอร์ครับขึ้นไปอีกอันดับหนึ่งแล้วก็ชูมักเกอร์มีปัญหากับยางหลังขวาขึ้นครับแฮมิลตันทางตรงด้านหลังนะครับใช้ DRS แอนนาเบธเห็นอย่างนี้ไม่อยากคิดเลยถ้าชูมาร์เกอร์มาขับให้เรดบูลจะเป็นไงคงยังไม่ได้มาเพราะว่าสายสัมพันธ์คงจะยังไม่ใช่ผมว่าไม่พูดถึงว่าน่าจะมีลุ้นโพเดียมนะครับเดี๋ยวช่วงต่อไปกลับมากับเบรสตันเรนให้สัมภาษณ์นักแข่ง3 อันดับผู้ชนะในวันนี้ครับ